क्या मिल रहा है आपको बोर्डिंग पास मिल रहा है क्या मिल रहा है นายกุปตาบอกว่าเขามาจากหมู่บ้านเล็กๆในรัฐหรยานาพอโตขึ้นมาเขาเรียนด้านวิศวกรรมและเข้าทำงานกับสายการบินแห่งชาติคนในหมู่บ้านของเขาต่างก็อยากจะเห็นเครื่องบินบ้างแต่ก็เป็นเรื่องยากหากจะพาไปดูที่สนามบินเขาเลยตัดสินใจว่าควรต้องหาเครื่องบินมาให้พวกเขาดูกันถึงที่เมื่อกุปตามีโอกาสก็ได้ซื้อเครื่องบินลำนี้และเปิดให้ชาวบ้านเข้าชมโดยพาทุกคนไปดูห้องนักบินที่นั่งผู้โดยสารทั้งแจกลูกกวาดหรือขนมปังกรอบตามที่เขาพอหาได้กุปตาบอกว่าเมื่อก่อนเขาไม่เคยคิดเงินแต่ตอนหลังเริ่มมีผู้คนและเด็กนักเรียนมาขอให้เขาสอนวิธีขึ้นเครื่องบินกันมากเขาจึงคิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมา School kids came for the training. Then we started a program for that. डरने की बात नहीं है हमारे पास लाइफ जैकेट สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นเครื่องบินก็อยากเห็นอยากรู้ว่ามันบินได้ยังไงพวกเขาสงสัยกันมากและก็รู้ดีว่าคงไม่มีปัญญาซื้อตั๋วเครื่องบินจริงๆอินเดียยังมีคนจนอยู่มาก 80% ของประชากรไม่กล้าฝันจะมีโอกาสได้ซื้อตั๋วเครื่องบินด้วยซ้ำพวกเขาก็เลยมาที่นี่ได้มาสัมผัสเครื่องบินจริงๆสาวน้อยคนนี้บอกว่าบ้านเธออยู่ใกล้สนามบินเธอรู้สึกทึ่งทุกครั้งที่เห็นเครื่องบินบินผ่านหัวไปแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้อยู่บนเครื่องบินจริงๆเธอตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะส่วนสาวคนนี้บอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่มหัศจรรย์มากไม่ใช่แค่ได้เห็นแต่ได้ขึ้นมานั่งบนเครื่องบินเลยทีเดียวแถมยังได้ความรู้เรื่องการบินด้วยกุปตาบอกว่าใครๆก็อยากเป็นนักบินอยากขับเครื่องบินความฝันจึงเริ่มต้นที่นี่ Good, very